สวัสดีค่ะวันนี้เฟิร์นจะทำน้ำพริกกะปิกับผักทอดกันนะคะผักที่เฟิร์นจะใช้ทอดคือกระเจี๊ยบเขียวค่ะเราจะฝานแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็มาผสมแป้งเลยนะคะแป้งนะคะใช้ผสมกับน้ำเย็นค่ะแล้วเราก็เอาผักของเรานะคะมาจุ่มนะคะแล้วก็นำไปลงทอดได้เลยค่ะแล้วเราก็ทอดจนมันเหลืองกรอบเลยเนาะบอกเลยว่าหน้าตานะคะน่าทานมากๆเลยค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะให้ดูค่ะมันเหลืองกรอบขนาดไหนนี่เลยค่ะแล้วก็มาชิมกันนะคะรสชาติบอกเลยว่ากรอบหวานอร่อยมากเลยนะคะลองไปทำกันได้นะแล้วก็เราจะทำน้ำพริกกันเลยค่ะเราจะเอากระปิของเรานะคะมาห่อใบตองแล้วเอาไปย่างเลยค่ะวิธีการย่างง่ายๆค่ะเฟิร์นใช้เตาแก๊สนะคะในการย่างนะคะเรานะคะก็จะพลิกกลับมันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต่อมาเราใส่กระเทียมค่ะใส่พริกลงไปนะคะแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยเนาะตามที่เราอยากได้นะคะอยากเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปเนาะแล้วก็เราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปใครมีน้ำตาลทรายก็ใส่ไปได้นะคะเฟิร์นใส่ประมาณนี้นะคะแล้วก็เอากะปิที่เราย่างหอมๆเนี่ยลงไปในครกเลยค่ะแล้วเราก็ตำเลยนะคะแล้วเฟิร์นก็ใส่มะนาวลงไปนะคะเฟิร์นใช้1ลูกค่ะใครชอบเปรี้ยวนะคะก็ใส่ได้เยอะนะคะใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะแล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็คนค่ะให้เข้ากันเลยนะจ๊ะคนจนมันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะบ้านเฟิร์นนะคะชอบทานน้ำพริกกะปิกันมากเลยค่ะก็มักจะทำน้ำพริกกะปิแล้วก็ทอดผักกินไปพร้อมกันบ่อยมากนะคะจากนั้นเฟิร์นจะใช้มะเขือพวงนะคะมาเด็ดออกนะคะเด็ดเอาขั้วมันออกนะคะแล้วก็ใส่มะเขือพวงลงไปในน้ำพริกของเราเลยนะคะแล้วเราใช้สากของเรานะคะบุลงไปนะคะจนมะเขือของเรานะคะแตกเลยค่ะแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะเสิร์ฟได้เลยจ้านี่เลยนะคะผักทอดกับน้ำพริกกะปินี่น่ากินไหมล่ะคะเฟิร์นก็มาชิมกันให้ดูบอกเลยว่าน้ำลายไหลมากเลยค่ะตอนนี้ขนาดพูดบรรยายเนี่ยอยากกินต่อเลยนะคะเดี๋ยวเฟิร์นต้องลงไปทำแล้วนะคะก็บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถทำตามกันได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเฟิร์นไว้ด้วยเนาะก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะเพื่อนๆอยากให้เฟิร์นทำคลิปอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเฟิร์นก็จะคัดเลือกนะคะคอมเมนต์ที่เฟิร์นสามารถทำได้นะคะเฟิร์นก็จะทำนะคะก็ฝากด้วย